ณดินแดนที่สูงเกินกว่าสายตามนุษย์จะมองเห็นที่ซึ่งปุยเมฆคือพรมอันอ่อนนุ่มและแสงตะวันคือมงกุฎอันอบอุ่นเทพแห่งท้องนภากำลังบรรทมอย่างสงบสุขทุกสายสิ่งอยู่ภายใต้การปกครองอันเงียบงันของพระองค์บรรยากาศเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์และสันติลมหายใจที่แผ่วเบาของพระองค์คือสายลมอ่อนๆที่พัดพาความสดชื่นไปทั่วพื้นฟ้าเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอคือความเงียบสงบยามค่ำคืนท้องฟ้าในยามนั้นจึงมีเพียงสีครามสดใสในเวลากลางวันและประดับประดาด้วยดวงดาวระยิบระยับในยามราตรีทุกอย่างดำเนินไปอย่างเรียบง่ายงดงามและสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ